นี่คือแผ่นอะคริลิกและ LED และนี่คือแผ่นอะคริลิกและ LED อยู่บนเครื่อง CNC นี่คือการปิดไฟเสร็จแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับเป็นการกัดอะคริลิก
ตอนปิดไฟนะครับค่ะก็เครื่อง CNC เครื่องนี้นะคะเป็นขนาดทำงาน100เซนติเมตรคูณ50เซนติเมตรค่ะเรายังมีเครื่อง CNC ขนาดกลางแบบนี้อีกหลายขนาดด้วยกันนะคะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะแล้วก็จะขอพูดถึงสปินเดิลตัวนี้นิดนึงนะคะเครื่อง CNC เครื่องนี้ค่ะเป็นเครื่อง CNC ที่สั่งทำค่ะโดยลูกค้าท่านเจ้าของเครื่องนะคะต้องการให้อัปเกรดสปินเดิลเป็น 1,500 วัตต์แบบนี้นะคะเราก็เลยจะแจ้งว่าเครื่องปกติของเรานั้นเป็นสปินเดิลกำลัง500 วัตต์แต่ถ้าท่านผู้ใช้งานต้องการอัปเกรดเป็นเครื่องกำลัง 1,500 วัตต์นี้ก็สามารถทำได้ค่ะสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ